จับยากมากนะครับมันจะแกว่งนะเดินให้เต็มที่นะครับอย่าเดินนิดเดียวนะครับเอาไปต่อวิ่งต่อพร้อมนะครับทุกคนพร้อมเจ้าหน้าที่พร้อมน้ำมันพร้อมอย่าพร้อมหมดแล้วเตรียมตัวได้แล้วประทับใจเลยว่านะครับ